ทำให้ผู้คนหลายแห่งในนครซิดนีย์ประสบภาวะน้ำล้นเขื่อนโดยภาพข่าวจากสถานีโทรทัศน์ออสเตรเลียเผยให้เห็นเขื่อนเนเปียนทางตอนใต้ของนครซิดนีย์มีน้ำเต็มความจุจนน้ำล้น